ใจไหมหนูว่าพอใจค่ะแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าก็อยากพัฒนาต่อไปได้อีกเรื่อยๆค่ะเอิญก็คล้ายๆแฟรี่ค่ะพอใจแต่ไม่หยุดแน่นอนค่ะคือหนูแค่คิดว่าตัวนี้เป็นแค่ก้าวเริ่มต้นที่ดีของเราผมว่าเด็กทั้งสองคนผมก็รู้สึกว่าสองคนนี้แบบสามารถพัฒนาโกรขึ้นไปกว่านี้ได้เยอะเลยอย่างของผมอะคือถามว่าพอใจไหมอะผมว่ามันสำหรับตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าผมแม่งมาโชคดีแล้วอะมันมาไกลกว่าจุดที่เราไม่เคยคาดคิดเอาอย่างนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะ พวกเรา3คนนะครับนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง แฟดเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราค่ะ ครับผม สวัสดีค่ะเอิญฟาติมาค่ะรับบทเป็นพี่แอนครับ ครับผมบอยปกรณ์ครับรับบทเป็นอาตองครับผม ค่ะสวัสดีค่ะแฟรี่ค่ะรับบทเป็นน้องเจนค่ะ ครับ เป็นน้องใหม่ค่ะฝากเนื้อฝากตัวค่ะ ก็เป็นหนังเรื่องแรกจริงๆเอิญเพิ่งเข้าวงการเหมือนจะนานนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ 2-3 ปีค่ะใช่ก็ตั้งแต่ The Star Idol ก็3 ปีแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำหลายอย่างค่ะจริงๆค่ะมานึกดูอีกทีก็หลายอย่างเหมือนกันทั้งแรกๆก็ประกวดใช่ไหมคะสักพักก็ทำเพลงมีเพลงหนึ่งวันนี้ใส่สีอะไรคะไม่รู้เคยฟังกันไหมแต่ว่าก็อยู่ในโปรเจกต์ของ The Star ค่ะแล้วก็ชื่อเพลง แปลว่าแมสมากเพลงนี้ ไม่ใช่หมายถึงว่าใส่สีอะไรคือใส่อะไรสีอะไร เอาเคี้ยวมู แล้วก็ ไม่ใช่มุก แล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรก Majestic Princess แล้วก็มี Across the Sky เป็นซีรีส์อีกเรื่อง หลังจากนั้นก็เป็นละครเวทีแฟนฉัน The Musical ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ หนังนี้ คือหนูก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันหนูก็เพิ่งเข้ามาไม่นานค่ะไม่ประมาณกี่ปีอะคือหนูอะยังไม่เคยจะแบบเล่นซีรีส์หรือหนังอะไรจริงจังเพิ่งมาเล่นเมื่อแบบปี2 ปีที่แบบได้โอกาสจากทางผู้ใหญ่อะค่ะที่แบบได้เล่นซีรีส์บ้างแล้วก็ได้มีโอกาสมาเข้าช่องวันเหมือนกันกับเอิญแล้วก็ได้มาเรื่องนี้คือเป็นหนังแบบเป็นหลักเรื่องแรกของหนูเลยเหมือนกันค่ะคือตอนแรกอะหนูไม่ได้มองตัวเองว่าแบบตัวเองจะทำงานในวงการขนาดนั้นไม่ได้เห็นภาพตัวเองในวงการขนาดนั้นเลยค่ะแต่แบบพอทำไปเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งพอมาเล่นเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าภาพของหนูมันชัดขึ้นว่าแบบจริงๆแล้วหนูก็ชอบสิ่งนี้เหมือนกันนี่แล้วทำแล้วมันก็สนุกเหมือนกันนี่นาอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าอันนี้แหละคงเป็นอนาคตที่หนูอยากจะทำมันอะไรเงี้ยค่ะตัดเลยแล้วกันตัดมาช่วงที่เราเป็นฟรีแลนซ์แล้วกันตอนนี้ผมก็ทำงานในวงการนี้มานานแบบนับก็ประมาณ17-18 ปีอะไรเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนทราบผมก็เพิ่งมาเป็นฟรีแลนซ์ได้ประมาณสักปี2 ปีเนาะก็ตั้งแต่ที่ผมได้มาเป็นฟรีแลนซ์ก็รู้สึกว่าเราได้เจออะไรใหม่ๆที่ว่าก็คือแบบบทบาทใหม่ๆบทลักษณะของบทตัวละครคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็รู้สึกสนุกทำให้แบบมันก็ใช้คำว่ามันเติมไฟในการทำงานมากขึ้นนะเนาะจากที่แบบเราได้เจออะไรที่มันอาจจะไม่ได้หลุดกรอบจากเดิมแต่วันนี้เราหลุดกรอบมาได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วครับก็สนุกมากขึ้นได้เล่นบทที่มันแปลกต่างท้าทายมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงเรื่องแบบเอาตัวเองก่อนแล้วกันไม่ใช่การทำงานอันนี้ตัวเองเลยอะรู้สึกว่าเป็น introvert มากขึ้นใช้คำนี้ได้เลยจริงคือรู้สึกเลยว่าตั้งแต่อายุ35เป็นต้นมาเนี่ยรู้สึกว่าเรากำลังแบบมีความ introvert มากขึ้นเรื่อยๆโดยที่ตอนแรกไม่รู้จักคำนี้หรอกแต่พอมีการบัญญัติคำนี้ขึ้นมาบอกโอเคมันใช่แหละคือเรามีความรู้สึกชอบในการที่จะแบบทำอะไรอยู่คนเดียวมากกว่าแต่ไม่ได้หมายถึงว่าใครมาเจอแล้วไม่คุยไม่อะไรนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเลือกได้อะไรแต่แบบชอบทำอะไรคนเดียวนิ่งๆแค่รู้สึกว่ามัน introvert มากคือ introvert ในที่นี้ไม่ใช่แค่ว่าการอยากทำอะไรคนเดียวแต่รู้สึกว่าช
ชอบอยู่นิ่งๆเฉยๆอะไร อ่า รู้จักคำว่าสายเกรียนไหมรู้จักไหม หนูคุ้นๆหนูเคยเห็น ก็คือ พี่บอย สองคนนี้ไม่รู้ เกรียน อะแบบน่าจะมาไม่ทันคือความจริงกับพี่จะเป็นแบบลักษณะของบุคลิกของแบบพระเอกสายเกรียนคือตลกโปกฮาเฮฮาไม่มีสาระอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอคะ เป็นอย่างนั้นมาก่อนโคนแต่ก่อนเขาสู้นักข่าวเต็มที่ จริงเหรออยากเห็น ทุกวันนี้ก็ยังสู้อยู่นะแต่สู้แบบเบาๆสู้แบบน่ารั สู้ ก แบบ introvert หยอกกันอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่คืออย่างนี้ ผมว่าแต่ก่อนอ่ะผมก็ไม่ได้ว่าเป็น extrovert ขนาดนั้น แต่แค่บุคลิกเราเวลาเจอคนอ่ะเราชอบความสนุกสนานเฉยๆเราไม่ชอบความแบบเฮ้ยจริงจังซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเราชอบแบบความเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นอยู่นะ ถ้าเจอคนผมก็ยังเฮฮาได้ แต่ว่าแค่เวลาที่อยู่คนเดียว ถ้าเลือกได้ก็อยู่คนเดียวมากกว่า ไม่ค่อยออกไปไหนละอยากทำอะไรอยู่บ้านเลิกงานเสร็จก็ไม่ค่อยอยากไปไหน แต่ก่อนที่แบบอยากทำก็ไม่ค่อยแหละอะไรอย่างเงี้ย 20แล้วค่ะ ปีนี้ อืม ก็เหมือนจะเข้าเลข 2 จริง ๆ ซึ่งปีนี้ก็คือ19 ปีที่ผ่านมาก็ดีค่ะ รู้สึกว่าใช้ชีวิตได้คุ้มค่าดี แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ตื่นเต้นสำหรับเอิญมาก เพราะว่าเป็นปีที่เนี่ยแหละค่ะมีภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งมันคือความฝันของเราตั้งแต่เด็กเลย เหมือนอันนี้เหมือนเป็นแบบก้าวแรกเราได้ก้าวแรกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หนูก็พยายามเรียนให้จบอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ปี 4 หวังว่าจะจบได้ภายในตุลาปีนี้รับปริญญาให้เสร็จจะได้แบบทำงานค่ะ ก็น่าจะเริ่มต้นชีวิตตัวเองแบบใน 20 จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหนูทำได้นะคะ ถ้าอาจารย์ให้หนูจบ คือหนูเพิ่ง 20 เมื่อไม่นานมานี้ทำไม 20 หนูมันเหมือนกับพี่บอยตอนนี้เลยอะ ทำไม หนูอะเป็นคนที่ชอบแบบเรียกว่าอะไรอะชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวค่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียกว่าอะไรเป็น introvert เหรอไม่ได้ชอบแบบไม่ได้ active ขนาดนั้นด้วยค่ะแต่ว่าปีนี้แหละเป็นปีที่มันเปลี่ยนแปลงตัวหนูรู้สึกว่าหนูอะ active มากขึ้นแล้วก็โตมากขึ้นในปีนี้เพราะว่าทำงานมากขึ้นอย่างแบบได้มาเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมคะโตมากขึ้นแล้วมาเจอแบบอื่นๆเนี่ยคือคนที่ active มากนะคะ ความจริงแล้วอะพออายุเยอะขึ้นนะผมว่าเด็กๆอะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก ตอนสักช่วงที่ผมเริ่มเข้าทำงานมาใหม่ๆอะผมรู้สึกว่าความสุขของผมนะตอนนั้นก็คือการแบบทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราโตขึ้นอายุเยอะๆอะพอมันตกตะกอนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันจะรู้สึกว่าอ๋อชีวิตคนเราแม่งแค่นี้เองชีวิตคนเราแม่งไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยคือไอ้เรื่องการทำงานหาเงินมันก็สำคัญนะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของแบบครอบครัวชีวิตของเราครับโตมาใช้ชีวิตกับครอบครัวให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหนึ่งชีวิตเราก็เข้าสู่แบบยุคที่เราต้องโรยลาแก่อะไรแล้วมันแบบมันสั้นนิดเดียวเองอะไรเงี้ยความจริงชีวิตมันซิมเพิลมาก หนูจะได้ยินมาเฉยๆแบบคนอื่นก็จะมองชีวิตมันก็แบบนี้แหละชีวิตมันก็แค่นี้เราจะได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะหนูก็แบบยังไม่ได้เข้าใจมันขนาดนั้นหรอกแต่แบบพอหนูเริ่มโตขึ้นมาจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบพอเพื่อนๆหรือทุกคนเริ่มแบบผ่านเข้ามาแล้วบางคนก็ผ่านออกไปบ้างแล้วรู้สึกว่ะหนูก็เริ่มเข้าใจมันทีละเล็กน้อยแล้วว่ะชีวิตมันก็คงแค่นี้อะแบบเราหนูรู้สึกว่าหนูมองความสุขให้มันง่ายมากขึ้นด้วยค่ะหนูมองว่าแบบสมมติวันนี้เราได้ทำสิ่งนี้เราได้กินของที่เราอยากแล้วได้กินของที่เราอยากกินแล้วสมมติวันนี้อยากกินบราวนี่มากแล้วเราได้สั่งบราวนี่มากินหนูก็มองวันนี้หนูมีความสุขแล้วหนูพยายามที่จะแบบ appreciate กับแบบสิ่งรอบข้างให้มากขึ้นนะคะหนูรู้สึกว่าหนูก็เลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ยหนูมองว่าความสุขมันเข้ามาง่ายขึ้นพอมาอยู่กับแฟรี่ก็รู้สึกว่าหนูก็ positive ขึ้นเยอะมากแล้วก็มีความสุขมากขึ้นในแต่ละวันในแต่ละการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นเพราะว่าแฟรี่เป็นคน appreciate อะไรง่ายๆกลายเป็นว่าพอเรามาอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาแบบอะไรก็มองแต่จุดดีจุดเด่นของแต่ละคนแต่ละของแต่ละสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้จริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมสัมผัสกับ2คนนี้ได้เหมือนกันใน2คนนี้จะเป็นเด็กที่แบบเหมือนเป็นคิดโพซิทีฟแทบไม่เจอเลยในมุมที่เขาคิดในเชิงเนกาทีฟหรือกับอะไรก็ตามอะไรเงี้ยพูดยกตัวอย่างง่ายๆเช่นแบบทำงานเขาก็ยังไม่เคยเห็นเขาบ่นอะไรใครเลยหรือแม้แต่บ่นเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็บ่นง่วงอะไรก็ตามภาษาเราก็ยังบ่นก็ง่วงแค่นั้นแหละแต่คือไม่มีความบ่นว่าแบบโอ๊ยไม่เอาแล้วแบบอะไรวะอะไรเงี้ยยังไม่เจออะไรก็คือรู้สึกว่าเด็ก2คนนี้แบบคิดบวกซึ่งมันผมแค่บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแต่ผมว่าการที่เริ่มต้นคิดอย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ใช่ค่ะ มันทำให้เราไม่เครียดนะคะ จริงๆแล้ว เดี๋ยวเครียดเอง ความทุกข์มองว่าทุกอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้เราเป็นอุปสรรคทำให้เราทุกข์ใจเนี่ย มันคือสิ่งที่ดีที่ทำให้เราเติบโตค่ะ หนูเคยผ่านเรื่องแบบว่าก็ถ้าหนูโตไปกว่านี้อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบจิ๊บจอยเลยสำหรับตอนนี้ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ที่กำลังเจอมันอยู่อะค่ะ หนูคิดว่าพอเราได้ผ่านมันมา แล้วหนูก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ผ่านมันตรงนั้น ไม่เจอปัญหาตรงนั้น ตอนเนี้ยคงทำไม่ได้แบบที่มันควรจะเป็นนะคะคือหนูรู้สึกว่าเราได้ทุกตรงนั้น แต่ทุกความทุกข์อะค่ะมันจะทำให้เราเรียนรู้ แล้วเราสามารถเอาไปปรับใช้ในอนาคต และทำให้เรามีความสุขได้มากกว่าเดิม หนูเห็นด้วยกับอื่นๆนะหนูก็แต่หนูรู้สึกว่าด้วยเนเจอร์หนูมั้งคะเป็นคนที่ถ้าเกิดมันมีความทุกข์หนูจะทุกข์อยู่แบบได้แป๊บเดียวแล้วอยู่ดีๆเหมือนสมองหนูมันไม่ได้แบบจะจมอยู่กับมันนานนะคะ ดีอะ อยู่ดีๆมันก็แบบไม่ต้องเครียดแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่า โดยที่แบบเราไม่ได้มาต้องคิดว่าต้องจัดการยังไงวะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบอยู่ดีๆก็สักพักหนึ่งอ้าวทำไมหนูไม่เครียดแล้วอยู่ดีพอเปลี่ยนเรื่องไปคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูเป็นคนที่แบบถ้ามีอะไรหนูจะชอบพูดออกไปอยู่แล้วแบบเล่าให้พี่สาวฟังหนูจะพูดให้เขาฟังทุกเรื่องถ้าหนูมีความทุกข์อะไรเหมือนขอแค่หนูได้พูดมันออกไปหนูก็จะรู้สึกว่าระบายออกมา แล้วหายแล้วอะไรเงี้ยแบบดีขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าตรงเนี้ยแฟรี่อ่ะจะต่างกับนิดนึงคือแฟรี่อ่ะเขาจะเหมือนแฟรี่อาจจะเป็นคนทำบุญมาเยอะอะค่ะ ที่เขาแบบสามารถปล่อยวางอะไรได้ง่าย อันนี้ถือ ห ว่า นู เป็น ก็ คน รู้ มี สึก บุ ว่า ญ ไม่ค่อยดีนะหนูปล่อยอะไรง่ายๆ มากไปหรือเปล่าวะ ๆแต่ คะ ว่าของเอิญนี่คือถ้ามันเจอปัญหา อืม จะต้องแก้ให้มันเสร็จ อืม เพราะว่ากลัวว่าปัญหาเนี้ยที่มันยังเล็กอยู่ตอนเนี้ยมันจะรามมา อืม ในอนาคต อุ้ยหรือหนูจะต้อง หนูก็เลย แก้มัน กลัว อะ แต่มันก็ไม่มีอะไรรามใช่ไหมก็แปลว่า อืม มันโอเคแล้ว ผมว่าทุกคนจะต้องก้าวข้ามอะไรต่างๆ มากมาย ทุกคนในชีวิตนะมันไม่มีอะไรที่ราบรื่นตลอดมันก็ต้องมีอุปสรรคอะไรต่างๆ เข้ามาแน่นอนไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ผมก็อย่างแฟรี่อ่ะเป็นแบบเนี้ยผมมาตรงข้ามกับแฟรี่แล้วผมก็รู้สึกว่าเนี่ยคนเนี้ยคือคนที่โชคดี เนาะเขา ที่ ทำบุญ ที่ เพื่ เขา ออะไร คิดอย่างนี้ อะ ได้อะไรเงี้ยอย่างผมว่าแต่ละคนมีวิธีการจัดการความทุกข์อ่ะต่างกันออกไป อย่างผมอ่ะคล้ายๆเอิญผมเป็นคนที่ถ้าเจอความทุกข์อ่ะต่อให้คนมาเกาะหูอ่ะช่างแม่งเถอะอะไรนู่นนี่ ไม่มีอะไร ไม่หลุดหรอก ช่างไ คนที่จะทำให้มันหลุดได้คือตัวเราเองและเวลาเท่านั้น ใช่ แต่สิ่งที่เราเรียนรู้จากความทุกข์ได้อะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีอะไรที่สุขอยู่ตลอด และไม่มีความทุกข์ไหนที่อยู่เราไว้ตลอดเหมือนกันสุขก็สุขไม่นานทุกข์ก็ทุกข์ไม่นาน อืม คือทุกความทุกข์อะทุกปัญหายังไงมันจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปแน่นอน ในวันใดวันหนึ่งอะต่อให้มันจะสั้นมันจะยาวอะคือวันหนึ่งในอนาคตเราจะหันกลับมามองว่าอ๋อแม่งเคยเกิดปัญหานี้แต่ผ่านมาได้แล้วว่ะแต่สุดท้ายแล้วคือทุกอย่างจะมีทางออกของมันต่อให้จะใช้เวลามากหรือน้อยก็ตามแต่แล้วแต่คน แต่ผมเป็นคนที่จะต้องอยู่กับมันและก้าวข้ามผ่านมันไปได้ เหมือนกัน ด้วยตัวเอง ก็ไม่ได้แบบเคลียร์ได้ง่ายขนาดนั้นนะ แบบไม่ได้แบบอุ๊ดปลึ๊บปรึ๊ดหายเลยขนาดนั้น จริงๆหนูก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนกันที่ก็ต้องมีกระบวนการความคิด แต่แค่เพียงแต่ไม่ได้แบบย้ำกับมันขนาดนั้นไง หลุดเร็วไง ใช่แต่ก็คือเครียดไหมมันก็มีแล้วหนูก็ได้รับคำสอนมาว่าแบบเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปคำนี้อะไรเงี้ย อืม ทุกข์ไหม ดีแล้ว มันก็มีค่ะ ไม่ใช่ว่าหนูจะเป็นคนที่แฮปปี้ตลอด แต่ว่าแบบความทุกข์เข้ามา หนูก็อยู่กับมันแล้วหนูก็โอเค ปล่อยมันผ่านไป เอา ถ้า ง่าย แก้ ๆ มัน หลุ ได้ ดเร็วอะแต่ เก่ง เราหลุดไม่เร็ว ดีอ่ะ อืมพอใจไหมหนูว่าพอใจค่ะ แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าก็อยากพัฒนาต่อไปได้อีกเรื่อยๆค่ะหนูก็อยากแบบถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาหนูก็อยากจะทำมันต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันเรียกว่าพอใจไหมอะ เข้าใจ ก็ณปัจจุบันพอใจไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้อะค่ะมันเป็นแบบนั้นอะเหมือน เอิญก็คล้ายๆแฟรี่ค่ะ พอใจแต่ไม่หยุดแน่นอนค่ะ คือหนูแค่คิดว่าตัวนี้เป็นแค่ก้าวเริ่มต้นที่ดีของเราสำหรับหนูแล้วคือหนูอะอย่างหนูมาจากอุบลใช่ไหมคะแล้วหนูก็ไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าตัวเองอะจะทำได้ตามฝันในอายุที่ตัวเองวางไว้ หนูวางไว้ว่าไม่เกิน 20 หนูจะต้อง
ได้เล่นภาพยนตร์หนูจะต้องมีอันนี้คือความฝันตอนเด็กนะคะหนูจะต้องมีงานในวงการบันเทิงให้หนูได้อย่างน้อยเป็นซัมวันในวงการบันเทิงเพื่อเป็นก้าวที่จะต่อยอดเราใน career ในอนาคต ถ้าเกินอายุ 20 เนี่ย หนูจะต้องเริ่มคิดละว่าหนูจะทำอะไรอย่างอื่น นอกจากอันนี้ ก็เลยโอเคค่ะ ก็ดีใจที่ 20 แล้วปีสุดท้ายที่ตัวเองวางไว้แล้ว มันก็มีภาพยนตร์เรื่องแรกแล้ว ก็รู้สึกดีใจค่ะ มันมาไกลกว่าจุดที่เราไม่เคยคาดคิดเอาอย่างนี้ดีกว่า มันแค่มาได้ถึงจุดตรงนี้ผมพูดกับเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันนี่แหละบ่อยว่าแม่งแค่นี้ก็โชคดีชิบหายแล้วชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็มาอยู่จุดตรงที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วคือถามว่ามันเกินเราไม่ได้คิดถึงเรื่องพอใจไม่พอใจแล้ว แต่ว่าในเรื่องว่าแบบเรายังมีอะไรที่ยังอยากทำหรืออยากลองอะไรเงี้ยยังมีอีกเรื่อยๆครับอย่างเช่นเนี่ยการที่ผมได้มาเล่นหนังกับ GDH เนี่ยแม่งก็เป็นอีกความฝันหนึ่งของผมที่แบบโอ้โหในที่สุดก็ได้ ได้มาเล่นกับ GDH สักทีอะไรเงี้ยแบบเป็นสิ่งที่แบบตามหามาตลอดอะไรเงี้ย แต่หนูอยากรู้ว่าพี่บอยมีความฝันอยากจะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ไม่เคย เพิ่งค้นพบตอนอายุเท่าไหร่คะ ไม่เคยค้นพบคือถ้าเล่าให้น้องฟัง ได้น้องก่อน คือพี่เรียนจบอ่ะคือพี่จะถ่ายโฆษณามาตั้งแต่มหาลัยก็เป็นเด็กถ่ายโฆษณาเพื่ออะไรเพื่อถ่ายทีนึงได้ 20,000 30,000ก็คือเอาตังค์มาเพื่อซื้อของที่อยากได้เป็นเงินเก็บโดยที่ไม่ต้องไปขอแม่แค่นั้นเอง แล้วดันหล่อด้วย ไม่ใช่ถ่ายโฆษณามาเรื่อยๆจนวันหนึ่งก็แบบจะพัดจะผูไปเล่นหนัง ก็คิดว่าเล่นหนังเรื่องเดียวจบ แต่ว่าพอดีว่าช่วงแบบไปแคสกับที่ช่อง แล้วก็ตอนที่ไปแคสที่ช่องยังรู้สึกว่าไม่ได้เขาบอกว่าให้ไปเล่นแบบเป็นพระเอกว่าหน้าแบบพี่พูดว่าหน้าผมไม่ใช่พระเอกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ไปลองมันก็จะพัดจะผูเข้ามา สุดท้ายเป็นพระเอกตั้งหลายเรื่อง ไม่สุดท้ายมันเป็นจังหวะผมถึงบอกว่าชีวิตแม่งมาไกลกว่าที่คิดไว้เยอะแล้ว ความจริงแล้วคือถ้าผมว่าในชีวิตคนเราอะถ้ามันจะประสบความสำเร็จนะผมว่าทุกคนอะมีโรลโมเดลคล้ายๆกันคือ 1. เราไม่ได้พูดแบบเอาแบบไม่โลกสวยนะมีเงินประมาณหนึ่งมีครอบครัวที่อบอุ่นมีการงานที่มั่นคงพอแล้วแค่นี้ชีวิตมันต้องผมว่าชีวิตมันต้องการแค่นี้ คือถ้าเรามีเงินประมาณนึงในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวมีฐานะประมาณนึงอยากต่อยอดอะไรก็ต่อยอดได้ใช่ไหมครับมีการงานที่มั่นคงมีเวลาให้ครอบครัวมีเวลาพักผ่อนแค่นี้พอแล้วชีวิตมันไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้จริงๆครับ ความสำเร็จของมันคือการที่หนูได้สำหรับวัยนี้นะคะ คือการที่หนูได้พัฒนาอย่างน้อยแบบไปตามหมายถึงว่าถ้าหนูวางเป้าหมายไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะว่าหนูอยากจะเป็นศิลปิน worldwide อะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าไปถึง international ในทุกๆวันของหนูอ่ะมันมีเป้าหมายอยู่ทุกวันเลยค่ะคือหนูต้องขยับแบบ1 มิล 1 มิล 1 มิลขึ้นไปให้ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันไหนแบบโอเค achieve เราคิดว่าวันนี้เราทำได้ดีแล้วเราคิดว่าเราเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยสำหรับหนูประมาณนั้นค่ะ สำหรับหนูรู้สึกว่าความสำเร็จของหนูก็เหมือนอย่างที่พี่บอยพูดหนูรู้สึกว่ากับการที่ไม่รู้พอคนรอบข้างหนูเขาก็โตกันหมดแล้วเหมือนกันค่ะหนูก็เห็นแบบหนูรู้สึกว่าความสำเร็จของหนูก็คือเนี่ยแหละค่ะมีเงินที่เราเลี้ยงคนที่เรารักได้แล้วก็ work life balance หนูรู้สึกว่าหนูก็อยากโตไปแล้วก็ทำงานแค่แบบไม่ต้องทำงานเยอะๆๆๆแต่ว่าเราก็มีเงินเยอะๆที่แบบสมมติว่าวันนี้อยากกินอะไรหรือป๊าอยากกินอะไรก็สามารถพาไปกินได้เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราแบบมีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูคนที่เรารักแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้รู้สึกว่าอะไรก็ถือว่าสำเร็จสำหรับหนูค่ะหนูอยากเล่นเรื่องนี้มากเลยอะไรเงี้ยเป็นเกี่ยวกับแฟลตแล้วรู้สึกว่าไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนที่ทำแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เข้าไปคุยแล้วก็พอคุยพี่แต่ว่าแคสบทเดียวคือน้องเจนเพราะหนูตรงกับแค่บทเดียวเลยแบบไม่ต้องแคสบทแอนแล้วเอาเจนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แคสไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็มาอีกทีคือหนูมาแมทช์เคมีกับเอิญเลยค่ะ ของนี่มันผ่านมาหลายแคสหมายถึงว่าโอเคครั้งแรกเราลองแคสพี่แอนก่อนเลยค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูชอบพี่แอนตั้งแต่แรกเลยแล้วก็แคสหลายรอบมากหนูโดนเรียกแคสพี่แอนเนี่ย3 รอบใช่ไหมคะครั้งที่4ก็เป็นพี่ว่า
พี่ได้พี่แอนมาเพิ่มรอไปแคสเป็นน้องเจนดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแต่ยังไงหนูในใจหนูคือหนูอยากได้พี่แอนยังไงก็พี่แอนก็เกือบโดนไปน้องเจนแล้วค่ะแต่สุดท้ายก็โชคดีที่เด้งกลับมาพี่แอนยังไงก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นพี่แอนแล้วก็ไปแคสหาน้องเจนก็จนสุดท้ายคนสุดท้ายก็คือมาเจอแฟรี่ของผมก็โดนก็ทาง GDH ติดต่อเข้ามาครับก็โทรเรียกเข้ามาคุยครับก็อ่านบทแล้วก็เข้ามาคุยครับก็คือความจริงแล้วเนี่ย GDH ติดต่อมาผมก็แทบจะแบบ crazy ขาข้างหนึ่งผมก้าวไปแล้วว่าผมรับอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแน่นอนผมก็ต้องอ่านบทก่อนนู่นนี่ซึ่งเรื่องเนี้ยอ่ะเมนเนี่ยคือน้องสองคนนี้คือพี่แอนกับน้องเจนของผมเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งชื่ออาตองที่เข้ามาเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นนะครับทีเนี้ยซึ่งนี่พูดกันตรงๆคือ GTH ตอนแรกเขาพูดกับผมเลยบอกว่าพี่บอยแบบว่ามันมีบทนี้นะแต่ว่าบทเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวเมนนะติดไหมอะไรซึ่งผมบอกว่าเอ้ยผมไม่มีความคิดว่ามันติดเลยผมบอกว่าคือผมไม่ได้สนใจคำว่าเมนไม่เมนผมสนใจว่าบทมันสำคัญหรือเปล่าซึ่งบทเนี้ยบทอาตอมมันสำคัญกับเรื่องราวของสองคนเนี้ยผมก็แล้วพออ่านบทอะไรทุกอย่างเข้ามาคุยผมก็คือแค่ได้เล่น GDH ผมก็ดีใจมากแล้วอันนี้ผมก็ยิ่งบทมันดีด้วยผมยิ่งรู้สึกว่ามันถึงเวลาของเราแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยของผมเนี่ยเป็นอาตองเนี่ยเป็นตำรวจบ้านนอกตำรวจที่อยู่ต่างจังหวัดเสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ย้ายเข้ามาในกรุงเทพครับด้วยการที่เขาเหมือนหนีอะไรบางอย่างมาแบบหมายถึงว่าเขามีปมหรือมีปูมหลังบางอย่างมาทำให้เขาเนี่ยต้องเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพแล้วก็มาเป็นสมาชิกใหม่ของแฟลตตำรวจที่2คนนี้อยู่เขาแค่อาศัยในแฟลตนี้แล้วก็จะเล่าถึงชีวิตของคนที่อยู่ในแฟลตนี้ว่าแต่ละวันเขามีชีวิตยังไงความเป็นอยู่เป็นยังไงมีการแบ่งชนชั้นอะไรยังไงแล้วคำจริงแล้วเนี่ยในเรื่องนี้ที่ผมบอกอะเซฟโซนของเขาคือการได้มาอยู่กับเด็กๆอะเขาก็จะเหมือนกับว่าชอบพาดูแลเป็นที่พึ่งให้กับเด็กๆด้วยความไม่ตั้งใจอะเขาดันไปเป็นคล้ายๆจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคนในแฟลตนั้นเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาหนูรับบทเป็นน้องเจนค่ะน้องเจนก็เขาจะมีความคล้ายๆหนูก็คือเป็นเด็กที่ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็ไม่ได้มีความฝันอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะไรมากมายเขาแค่แบบขอแค่มีความสุขแล้วก็ใช้ความสุข drive ชีวิตไปในแต่ละวันนะคะเขาก็เรียกว่าชอบพอใจกับการอยู่แบบนี้แล้วค่ะชอบที่อยู่แฟลตอยู่กับทุกคนอยู่กับเพื่อนๆอยู่แฟลตก็มีความสุขดีอะไรเงี้ยไม่ได้อยากจะออกไปจากแฟลตค่ะในเรื่องนี้หนูเพิ่มน้ำหนักด้วยค่ะเพราะว่าทำคาแรคเตอร์แบบเป็นน้องเจนเขาจะเป็นเด็กที่แบบ enjoy eating หนูเพิ่มน้ำหนักมา5 โลค่ะแล้วตอนนี้ลดกลับไปแล้วนะคะใช่เหมือนทุกช่วงชีวิตของทุกคนนะคะจะต้องมีช่วงหนึ่งที่เรากำลังค้นหาตัวเองว่าแบบจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงเราชอบอะไรน้องเจนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะกำลังอยู่ในช่วงวัยที่กำลังค้นหาตัวเองพอดีเลยเหมือนกันค่ะพี่แอนค่ะพี่แอนก็คนละขั้วกับน้องเจนค่ะแต่ว่าเขาอยู่ด้วยกันนะคะเขาเติบโตมาด้วยกันโตมาด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่าคนละขั้วกันเลยค่ะด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยทุกอย่างภาระหน้าที่ของเขาที่หลังจากพ่อเสียชีวิตในหน้าที่อะค่ะแล้วก็ทุกอย่างที่เหลือก็คือต้องรับผิดชอบน้องแม่ที่ติดการพนันต้องสละความฝันตัวเองสละโอกาสทุกอย่างเพื่อให้แม่กับน้องได้มีที่อยู่อาศัยค่ะแอนเขาก็เลยเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนซึ่งการที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตัวละครแอนนะคะโตมากมีวุฒิภาวะมากกว่าเด็ก18อะค่ะเยอะมากๆเขาก็เลยจะค่อนข้างหมองหม่นค่ะค่อนข้างเป็นคนที่คิดเยอะนิดนึงเพราะว่าตัวเขาเองที่เสียสละมามากแล้วก็อยากจะมีชีวิตของตัวเองเหมือนกันอยากจะออกไปอยากจะไปอย่างที่เห็นในทีเซอร์ค่ะว่าจะมีรูปเครื่องบินอันนั้นอะเป็นซิมโบลิกที่หมายความว่า freedom อิสระที่เขาโหยหามาตลอดอะค่ะซึ่งเขาไม่เคยได้มันเลย
าวมันเป็นอย่างนี้ครับมันจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในแฟลตตำรวจตรงเนี้ยซึ่งคือจากที่ทั้งสองคนเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือมันจะหรือแม้แต่ชื่อเรื่องก็ตามเนี่ยชั้นห่างระหว่างเราเนี่ยคือมันแสดงถึงสัญญาต่างๆของคนที่อาศัยอยู่ในแฟลตนี้เอาชัดๆเลยสองคนเนี้ยอย่างชั้นห่างที่ว่าอ่ะมันเป็นชั้นห่างทั้งทางฐานะทั้งตำแหน่งหรืออะไรก็ตามคนมันพูดถึงความแตกต่างในหลายๆด้านเช่นคนเนี้ยฐานะดีคนเนี้ยฐานะไม่ดีคนเนี้ยอยากอยู่ในแฟลตต่อแต่คนเนี้ยอยากออกไปเนี่ยมันจะแบบมีการเล่าถึงอะไรอย่างนี้ตลอดแล้วครั้งตอนในจังหวะหนึ่งที่ผมเข้ามาอยู่ในแฟลตเนี้ยไอเหตุผลที่เขาเป็นที่แฟรี่เล่าเมื่อกี้กับที่เอิญเล่าเมื่อกี้ทั้งสองเหตุผลเนี้ยมันเป็นทั้งสองเหตุผลที่ทำให้ผมได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับน้องสองคนนี้แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาในแฟลตนั้นนะคะมันมีหลายร้อยครอบครัวซึ่งแต่ละครอบครัวก็มีอุปสรรคมีฐานะมีโอกาสแต่ละอย่างไม่เหมือนกันฉะนั้นแต่ละครอบครัวค่ะถูกการเลี้ยงดูกันเติบโตมาคนละแบบกันเขาเลยอยากจะเอามาถ่ายทอดอยากจะเอามาพูดถึงในประเด็นของเนี่ยแหละค่ะชนชั้นฐานะความฝันและโอกาสให้แบบคนด้านนอกได้เห็นบ้างความจริงแล้วเรื่องราวเส้นเมนมันจะถูกดำเนินไปด้วยความรู้สึกของผู้หญิงสองคนนี้ที่มีตำรวจคนหนึ่งเข้าไปเหมือนจะไปเดินอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะเดินไปด้วยเส้นนี้แต่นอกจากเส้นเมนเนี้ยที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือที่เอิญบอกเมื่อกี้ก็คือเส้นที่มันตีกรอบอยู่ข้างนอกคือเรื่องของชนชั้นคือเรื่องของปัญหาสังคมหรือว่าปัญหาครอบครัวอะไรก็ตามที่มันมามีส่งผลต่อเส้นเมนตรงนี้อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกเกรงค่ะครั้งแรกที่เป็นเวิร์กช็อปกลัวเหมือนกับว่าเป็นเรื่องแรกแล้วเหมือนกลัวทำไม่ดีแล้วเหมือนแบบพี่บอยเขาผ่านงานมาเยอะไงคะกลัวทำให้เขาช้าตอนแรกก็เลยแบบกลัวนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นก็รู้แล้วว่าเขาแบบไม่ได้จัดเราแบบนั้นเลยเขาพี่บอยให้โอกาสพวกเราเสมอค่ะในการที่จะได้ทดลองในการแสดงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับพี่บอยก็ไม่เคยแบบปิดกั้นเลยอะค่ะในความคิดเหมือนพี่บอยก็ปรึกษาเราก็ปรึกษาพี่บอยแล้วก็พี่บอยเหมือนก็หนูว่าพี่บอยน่าจะแบบเหมือนลองหยิบสักอย่างแบบจากพวกเรามาด้วยมาเหมือนเขย่ารวมกันใช่ไหมคะให้มันแบบไปด้วยกันได้หนูรู้สึกว่าสบายใจที่ทุกครั้งที่เข้ากับพี่บอยเพราะว่าพี่บอยเขาจะแบบส่งอะไรมาให้เราเนี่ยแหละค่ะมันจะเหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆเหมือนเทคนี้มันก็ได้แบบหนึ่งอีกเทคนึงแบบก็เปลี่ยนไปตามซิทูเอชันนะคะเหมือนถ้าเกิดมีสิ่งนี้เข้ามาพี่บอยก็เหมือนเราเล่นกันแบบมันเหมือนธรรมชาติจริงๆเลยค่ะหนูรู้สึกว่าแบบเล่นกับพี่บอยแล้วพี่บอยแบบส่งมากๆแล้วก็ช่วยหนูได้เยอะมากๆค่ะพูดตรงๆมันก็ไม่ใช่แค่น้องที่เก่งผมก็เก่งเหมือนกันเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต่างกันเยอะมากเนาะคืออย่างเช่นเรื่องแกปเรื่องอายุใช่ไหมเรื่องเจนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต่างกันเยอะเราก็ก็ถามว่าเก่งไหมเราก็เก่งเหมือนกันแล้วก็แต่ว่าคือถามว่าเนี่ยคืออย่างเอิญบอกว่าผมให้โอกาสคือมันก็ไม่ใช่คือผมแค่รู้สึกว่าเราเข้ามาทำงานตรงนี้คือโอเคเรื่องประสบการณ์ในการทำงานเราอาจจะแบบมีประสบการณ์ยาวกว่าก็จริงแต่ว่าพอได้เข้ามาทำงานชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นใหม่แล้วผมก็อยากจะให้แบบเหมือนเราเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะแบบว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันผมก็พยายามเรียนรู้จากเอิญจากแฟรี่ด้วยเวลาทำงานหรือแม้แต่เวิร์กช็อปก็ตามก็ต้องเรียนรู้ว่าแต่ละคนทำงานยังไงเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยจริงๆตัวละครพี่แอนน้องเจนเนี่ยมันมีความรักให้กันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะมันคือการค้นหา coming of age ว่าสรุปความรักนั้นน่ะมันคือความรักในแบบไหนรูปแบบไหนมากกว่าแต่ถามว่ารักกันไหมก็คือรักกันมากๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันคงจะมีจุดหนึ่งที่แบบสรุปแล้วเรารักเขาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะมีการพิสูจน์ของเด็กทั้งสองคนมันมีคืออย่างที่บอกคือเราพูดกันเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้โหมันจะแบบมีแต่ความหม่นหรออะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องมันจะถูกเล่าผ่านตัวละครทั้งสองตัวนี้ออกไปแล้วมันจะมีทำให้คนดูยิ้มได้อย่างนี้แล้วกันทำให้คนดูยิ้มไปกับความสดใสการค้นหาตัวเองของทั้งสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายมิติ
ครับ คือหนูเชื่อว่าในความหม่นนั้นนะคะมันตอนที่เราแสดงกันเนาะ อืม แต่ภายใต้ความหม่นภายใต้สิ่งที่แบกทุกอย่างอยู่อะมันคือความรักทั้งหมดเลยทั้งก้อนนั้น ซึ่งหนูคิดว่าคนดูน่าจะสัมผัสได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะแบบดราม่าขนาดไหนแต่หนูว่ายังไงก็มีรอยยิ้มได้อยู่ดี อ่ะให้แบบนึกภาพง่ายๆอ่ะเหมือนกับว่าในแฟลชที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะดูแบบว่าเก่าหรืออาจจะอะไรก็ตามเนี่ยแต่ตรงนั้นนะมันเหมือนมีดอกไม้อยู่2 ดอกที่มันเติบโตอยู่2 ดอกตรงนั้นน่ะอ่ะจริงๆแล้วแบบ ลึก คื ซึ้ อง อะ สุดท้ายดอกไม้เนี้ยมันจะโตไปยังไงมันจะโตไปโดยมันสู้ไหวไหมอยากให้ทุกคนไปดูกัน ค่ะ ผมว่ามันถูกเล่าผ่านมุมมองของพี่แคลร์มา ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในสถานที่นั้นอะไรเงี้ยมันมีแล้วมันทำให้เหมือนกับคล้ายๆ กับสะท้อนออกไปว่าไม่ว่าจะในสังคมแบบไหนชุมชนแบบไหนอะเรื่องของการแบ่งแยกชนชั้นอะมันยังมีอยู่ในทุกๆสังคมซึ่งมันยากที่จะหายไป แล้วมันก็จะสะท้อนให้เห็นเลยว่าการแบ่งแยกชนชั้นในที่นี่มันเป็นยังไงมันเกิดจากอะไร แล้วมันมีวิธีแก้ได้ไหมสุดท้ายแล้ว ความพยายามจะแก้มันสำลิดผลหรือเปล่า มันบอกหมดเลยเรื่องนี้ครับต่อให้แบบคนเราจะบอกว่าที่นี่ไม่มีหรือสุดท้ายมันมีหรือแม้แต่ในจิตใจของคนมันมีหมดผมถ้าถามผมนะแต่แค่เราคือไม่ได้บอกว่าเป็นกันหมดทุกคนไม่ได้เป็นกันทุกๆคน แต่ผมว่าสุดท้ายมันทุกๆสังคมทุกที่มันจะมีคนที่คิดเรื่องพวกนี้อยู่แน่นอน แล้วขึ้นอยู่กับว่าที่ไหนชัดที่ไหนไม่ชัดแต่ว่าสุดท้ายแล้วในไอเดียลอ่ะในแบบสิ่งที่ทุกคนอยากให้เป็นก็คือไม่มีใครอยากจะมามองคนเราสูงต่ำหรอกทุกคนก็อยากจะให้เกิดความเท่าเทียมนั่นแหละ ทั้งสังคมปัจจุบันสังคมในอดีตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันมีอยู่เสมอเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นที่ว่าตัวเราเองอะอย่างเป็นหนูตอนนี้หนูไม่ได้คิดว่าเราอะจะชนชั้นเตี้ยกว่าใครหรือว่าสูงกว่าใครเราไม่ได้คิดตรงนั้นนะคะแต่เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของในจิตใจอย่างเงี้ยมันมีเสมอค่ะ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ คิดเหมือนกันกับอื่นๆค่ะ คือจริงๆ คือชนชั้นแบบจริง ๆ ค่ะ ก็มันก็คือมนุษย์ก็คือชีวิตหนูรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันก็มีเป็นความเรียลตรงนี้คือแบบ เรียกว่าอะไรอะเรื่องมันเอามาจะพูดยังไงอะมันเอามาเล่าเป็นแบบมันก็มาจากสิ่งที่เป็นเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะสิ่งที่ในชีวิตในเขาเรียกว่าอะไรสังคมมันก็ต้อง มาจาก True Story ใช่ค่ะเป็น on true story แล้วก็เรียกว่า หนูเหมือนกันหนูไม่ได้คิดตอนที่หนูเล่นไม่ได้คิดว่า เอ้ยหนูมีมากกว่าพี่แอนหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่พอแบบอย่างที่เอิญบอกพอเราแบบพอเรามาดูจริงๆว่ะจริง ๆ มันก็เป็นเรื่องนี้เรื่องชนชั้นจริงๆมันสำคัญชนชั้นมันไปแบบมันทำให้แบบหลาย ๆ เรื่องมันมาเกี่ยวกันค่ะทั้งความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเป็นอะไรที่มันละเอียดอ่อนแล้วก็ อย่างที่พี่แอนพูดใน ซับซ้อนอะ ในเทรลเลอร์อะค่ะว่าความรักมันก็เป็นเรื่องของคนมีเงินแค่นั้นแหละ ผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดูจบแล้วอะผมว่าใครที่ชอบดูภาพยนตร์แล้วแบบออกไปพร้อมอะไรที่มันค้างคาอยู่ในใจ หรือว่ามันอาจจะไม่ค้างคาในใจมันจะค้างด้วยความสุขค้างด้วยความทุกข์หรือค้างด้วยความสงสัยนะผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน คือจะไม่ออกไปด้วยความแบบโล่งๆอะจะออกไปด้วยความแบบว่ามีอะไรให้กลับไปคิดต่ออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอน แน่นอนค่ะ